ลมแห้งพี่น้องเขตอำเภอคอวังจังหวัดยะโสธรลมแห้งเนาะพี่น้องเนาะลมแห้งแต่ว่าใบกล้วยพี่น้องใบกล้วยกระสอยงามก็จะเป็นคือใบพร้าวเราเนาะ นี่แหละพี่น้องลมแห้งหลายลมคักลมใหญ่ดีพวกนี้ใบดีได้พี่น้องใบกล้วยแต่ใบสอยเลยบรรยากาศมันนี่ลมแห้งพี่น้องลมแห้งเย็นมาหน้าก็เย็นหลายวันน่ะพอฮ้อนเลยพี่น้องเรียบร้อยแล้วพี่น้องวันนี้ปอดน้ำออกเรียบร้อยแล้วปอดน้ำออกจากเขาหน้าปังเรียบร้อยแล้วพี่น้องเรียบร้อยแล้วมือนี้เด็ดแล้วพี่น้องหน้ากระบะลายนะพี่น้องเนาะเรียบร้อยแล้วลมก็แห้งหลาย